ยุค Regency หรือ Regency Era คือช่วงเวลาที่มีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์ของประเทศอังกฤษกินเวลาประมาณ 9 ปีระหว่างปี 1811 ถึง 1820 แม้จะไม่ยาวนานนักแต่ก็มีเหตุการณ์สำคัญทั้งดีและร้ายเกิดขึ้นมากมายทั้งการขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์ในนามของตัวแทนรวมไปถึงเรื่องราวชีวิตของราชวงศ์และชนชั้นแรงงานตลอดจนความหรูหราและการก่อกำเนิดของศิลปะวัฒนธรรมที่มีเสน่ห์และเป็นแรงบันดาลใจให้แก่คนรุ่นหลังแม้ว่าผ่านช่วงเวลานั้นมานานกว่า 200 ปีแล้วก็ตามคลิปนี้อับดุลไฮทุบจะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปสู่ยุค Regency ช่วงเวลาที่อบอวลไปด้วยกลิ่นของดอกไม้น้ำชาและเบเกอรี่ขนมอบรวมถึงด้านตรงกันข้ามที่ไม่ได้มีแค่ความสวยงามแต่ยังเต็มไปด้วยการสูญเสียสงครามและความยากจนครับ 1. เจ้าชายผู้สำเร็จราชการแทนพระบิดายุค Regency คือช่วงเวลาที่เจ้าชายจอร์จแห่งเวลส์หรือพระเจ้าจอร์จที่ 4ในเวลาต่อมาพระราชโอรสที่รับตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแทนพระเจ้าจอร์จที่ 3พระราชบิดาที่มีอาการป่วยจนไม่สามารถดำรงตำแหน่งกษัตริย์แห่งสหราชอาณาจักรได้พระเจ้าจอร์จแห่งเวลส์ขึ้นรับตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ตั้งแต่ปี 1811 จนถึงปีที่พระราชบิดาสวรรคตรวม 9 ปีซึ่งเป็นช่วงเวลาสั้นๆในประวัติศาสตร์ที่รู้จักกันในชื่อว่ายุค Regency หรือยุคสมัยแห่งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์และหลังจากช่วงเวลาดังกล่าวพระเจ้าจอร์จแห่งเวลส์จึงค่อยได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นพระเจ้าจอร์จที่ 4แห่งสหราชอาณาจักร 2. ราชาวิปลาสและราชินีผิวดำย้อนกลับไปในตอนก่อนยุค Regency จะเริ่มต้นขึ้นพระเจ้าจอร์จที่ 3และสมเด็จพระราชินีชาร์ลอตต์แห่งสหราชอาณาจักรบริเตนใหญ่และไอร์แลนด์ทรงมีพระราชโอรสและธิดาร่วมกัน15พระองค์โดยองค์สุดท้ายเป็นพระธิดาองค์ที่ 6 ชื่อว่าเจ้าหญิงเอมิเลียว่ากันว่าเจ้าหญิงเอมิเลียเป็นลูกสาวคนโปรดของพระเจ้าจอร์จที่ 3แต่พระนางถูกวินิจฉัยว่าเป็นวัณโรคเมื่ออายุประมาณ15 ปีต่อมาก็มีปัญหาโรครุมเร้าจนสิ้นพระชนม์ไปในที่สุดซึ่งนับว่าเป็นลูกคนที่ 3ที่เสียชีวิตก่อนพ่อและแม่โดยภายหลังการจากไปของเจ้าหญิงเอมิเลียถือว่าเป็นจุดวิกฤตที่ทำให้สภาพจิตใจของพระเจ้าจอร์จที่ 3ย่ำแย่ลงพระองค์ใช้ชีวิตอย่างขมขื่นจนกลายเป็นคนวิกลจริตควบคุมตัวเองไม่ได้สมาธิสั้นและมักจะมีอาการแพนิคต่อหน้าสาธารณชนซึ่งแน่นอนว่าอาการต่างๆที่ทรงแสดงออกมาส่งผลให้ผู้คนโดยเฉพาะเหล่าขุนนางเริ่มมองว่าพระองค์เป็นกษัตริย์ไร้ความสามารถสำหรับชีวิตขององค์ราชินีชาร์ลอตต์นั้นเหมือนถูกฟ้าผ่าเพราะไม่คาดคิดมาก่อนว่าคู่สมรสจะกลายมาเป็นกษัตริย์ที่มีอาการป่วยทางจิตและมักมีผู้บรรยายถึงรูปลักษณ์ภายนอกของพระนางว่าทรงมีริมฝีปากหนาและจมูกกว้างแต่อย่างไรก็ตามไม่มีบันทึกใดปรากฏชัดเจนครับว่าราชินีชาร์ลอตต์เป็นคนผิวสีหรือมีเชื้อสายแอฟริกันแต่ในภาพเหมือนของพระองค์ที่วาดขึ้นในยุคที่ยังไม่มีกล้องถ่ายรูปแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าพระองค์มีสีผิวที่เข้มกว่าปกติริมฝีปากอวบอิ่มและจมูกแปลกไปจากมาตรฐานความงามของสาวยุโรปซึ่งสิ่งนี้อาจจะเป็นหลักฐานทางพันธุกรรมที่ชัดเจนของชาวแอฟริกันที่จิตรกรผู้นี้ตั้งใจใส่รายละเอียดเอาไว้เท่าที่สามารถจะทำได้มีนักประวัติศาสตร์เคยพยายามหาข้อเท็จจริงในเรื่องนี้แต่ก็หาข้อสรุปไม่ได้เพราะด้วยว่ามันเป็นประวัติศาสตร์ที่ยาวนานและเป็นเรื่องที่ซับซ้อนทำให้ปัญหาด้านเชื้อชาติของราชินีชาร์ลอตต์ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันต่อไปแต่หากในอนาคตราชินีชาร์ลอตต์ได้รับการพิสูจน์ว่าเป็นคนผิวดำจริงนั่นหมายความว่าราชวงศ์อังกฤษรวมถึงคนยุโรปจำนวนมากก็อาจมีเชื้อสายแอฟริกันอยู่ในพันธุกรรม 3. ความหรูหราและงานสังคมสุดอลังการสไตล์ผู้ดีอังกฤษประวัติศาสตร์ของอังกฤษยุค Regency ได้รับการขนานนามว่าเป็นยุคที่เต็มไปด้วยความสง่างามและความหรูหราไม่มากไม่น้อยเกินไปซึ่งถูกส่งผ่านมายังประชาชนคนอังกฤษทั่วไปจนเรียกขานกันว่าผู้ดีอังกฤษแม้ในความเป็นจริงไม่ใช่ว่าชาวอังกฤษทุกคนนั้นจะสามารถใช้คำว่าผู้ดีได้ทั้งหมดแต่ทว่าวัฒนธรรมอันประณีตและหรูหราก็เด่นชัดจนกลายเป็นภาพจำที่คนชาติอื่นมีต่อชาวอังกฤษไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของเครื่องแต่งกายเท่านั้นพระราชวังบักกิงแฮมที่ประทับส่วนพระองค์ขององค์ราชินีชาร์ลอตต์และพระเจ้าจอร์จที่ 3ก็จัดว่าเป็นสิ่งปลูกสร้างในยุค Regency ที่ดูอลังการแต่ยังแฝงกลิ่นอายความสุขุมคลาสสิกในแบบฉบับผู้ดีอังกฤษในยุค Regency ยังมีศิลปินนักเขียนนวนิยายมากความสามารถมากมายเช่นเจนออสเตนฝากผลงานนวนิยายรักอมตะไว้มากมาย
และส่งอิทธิพลให้ผู้คนในยุครีเจนซีใช้ชีวิตท่ามกลางบรรยากาศแห่งความโรแมนติกงานเต้นรำประจำปีเป็นกิจกรรมที่ชนชั้นสูงเฝ้ารอคอยอย่างใจจดใจจ่อเพื่อใช้โอกาสนี้มองหาคู่ครองที่เติบโตมาอย่างดีในสังคมระดับเดียวกันโดยในแต่ละปีจะมีเจ้าภาพในการจัดงานสังคมสุดอลังการนี้ในคฤหาสน์ส่วนตัวขนาดใหญ่หรือบ้านในชนบทมีการวางแผนจัดงานอย่างยิ่งใหญ่และเอิกกระเริกเพื่อย้ำเตือนความมั่งคั่งของเจ้าภาพในปีนั้นๆโดยก่อนวันงานผู้คนจำนวนมากจะได้รับคำเชิญล่วงหน้าหลายเดือนและหากใครไม่ได้รับคำเชิญก็จะต้องถูกซุบซิบนินทา 4. สงครามการปฏิวัติและความยากจนในช่วงที่ยุครีเจนซีเริ่มต้นเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่จักรพรรดินโปเลียนแห่งฝรั่งเศสอยู่บนจุดสูงสุดของอำนาจโดยการก่อสงครามนองเลือดไปทั่วยุโรปและควบคุมแต่ละประเทศผ่านรัฐบาลหุ่นเชิดมีเพียงไม่กี่ประเทศเท่านั้นที่ไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของนโปเลียนซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือสหราชอาณาจักรแต่อย่างไรก็ตามจากผลพวงของสงครามทำให้การเดินทางและการค้าของอังกฤษถูกปิดกั้นตั้งแต่สเปนไปจนถึงตะวันออกของรัสเซียต่อมาในปี 1815 ชาวอังกฤษในยุครีเจนซีได้รับชัยชนะอย่างแท้จริงในสงครามรบวอเตอร์ลูนโปเลียนพ่ายแพ้ให้แก่กองทัพอังกฤษและในช่วงเวลานี้อังกฤษคือมหาอำนาจที่ปกครองทั่วทั้งยุโรปแต่ในมิติของชาวบ้านและชนชั้นแรงงานกลับเผชิญกับความยากจนประชากรส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในสลัมแคบๆที่เต็มไปด้วยการค้าประเวณีการพนันโรคติดต่อร้ายแรงและโจรกรรมในปี 1816 เป็นปีที่อากาศในช่วงฤดูร้อนผิดปกติส่งผลให้พืชผลทางการเกษตรทางยุโรปตอนเหนือเสียหายหลังการชะลอตัวทางเศรษฐกิจและปัญหาความยากจนทวีความรุนแรงขึ้นส่งผลให้แม้แต่ขนมปังก็กลายเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยสำหรับชาวบ้านในยุครีเจนซีขณะที่ชนชั้นสูงกำลังเพลิดเพลินไปกับกิจกรรมทางสังคมมีการกดดันให้รัฐบาลรับผิดชอบปัญหาความเหลื่อมล้ำที่น่าอดสูแต่ไม่เป็นผลจึงเกิดการประท้วงของผู้คนราว 60,000 คนนำไปสู่เหตุการณ์สังหารหมู่ปีเตอร์ลูที่มีผู้เสียชีวิต 17 รายและบาดเจ็บอีก 400 ถึง 700 ราย 5. ช่วงเวลาสุดโรแมนติกสร้างแรงบันดาลใจในเวลาต่อมาเมื่อมีการกล่าวถึงยุครีเจนซีมักหยิบยกเอาช่วงเวลาทางประวัติศาสตร์มาเพียงบางส่วนเท่านั้นและมักเป็นช่วงเวลาอันแสนหวานโรแมนติกรวมถึงสภาพแวดล้อมที่สวยงามและสมบูรณ์แบบที่เหล่าศิลปินนั้นนำมาใช้เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานแต่ในความจริงยุครีเจนซียังมีองค์ประกอบส่วนที่ไม่สมบูรณ์แบบรวมอยู่ด้วยไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางการเมืองปัญหาความยากจนความคับแค้นใจของชนชั้นแรงงานสงครามและการสังหารหมู่อย่างไรก็ตามถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งที่ถึงแม้เวลาจะล่วงเลยมากว่า200 ปีแล้วแต่ว่าความมั่งคั่งของเหล่าชนชั้นสูงความน่าดึงดูดใจในเรื่องของการแต่งกายความละเอียดละออในการใช้ชีวิตของชาวอังกฤษในยุคนี้ก็ยังคงเป็นลักษณะเด่นอันดีงามที่ทั่วโลกต่างพากันจดจำด้วยความประทับใจและมักนำมาเล่าขานกันแบบไม่รู้จบ